มาลิ้มรสเค้กส้มแท้ๆที่ตอบสนองความอยากกินของหวานรวมกับการอยากได้ความสดชื่นของส้มในเวลาเดียวกันแค่คุณมีวิปครีมเนื้อส้มกับเค้กน้ำผึ้งเนื้อนุ่มคุณก็ทำขนมสุดหรูนี้ได้แล้วรายการฟินปากจะบอกวิธีทำของว่างที่ดูเหมือนจะยากด้วยขั้นตอนง่ายๆเรามาเริ่มกันเลยไหม